สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะมาทำไก่ต้มซีอิ๊วนะครับผมนะเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับผมอันนี้ตั้งน้ำเดือดแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวชมกันเลยนะครับผมนะมีเนื้อน่องไก่เนื้อก่อนน่องนะครับผมแล้วก็อกไก่นะครับผมนะมีรากผักชีนะครับผมจะใส่เลยน้ำเดือดแล้วครับมีผักชีไว้แต่งตกแต่งหน้านะครับใบมะกรูดนะครับผมจะใส่ลงไปเลยนะครับมีตะไคร้จะเป็นต้นเล็กเนาะจะใส่เลยนะครับผมมีกระเทียมทุบนะครับมีแครอทก็หัวไชเท้านะครับผมเนาะเราจะตุ๋นเป็นสักพักหนึ่งนะครับต้มเป็นสักพักหนึ่งครับน้ำเดือดแล้วเนาะเราจะใส่ไก่ลงไปเลยนะครับผมนะหอมๆหมดเลยนะครับผมนะในส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยนะครับผมจะใส่1 ช้อนนะครับประมาณ3 ช้อนโต๊ะนะครับเหมือนครับผงปรุงรสประมาณ2 ช้อนนะครับผมนะซีอิ๊วขาวประมาณ2 ช้อนนะครับผมนะจะใส่ซีอิ๊วดำประมาณ2 ช้อนเช่นกันนะครับผมนะนะครับเป็นซีอิ๊วที่เพิ่มสีสันของรสชาตินะครับแล้วก็สีสันนะครับผมนะสีเริ่มมาแล้วนะครับผมนะเพิ่มน้ำปลา2 ช้อนโต๊ะนะครับผมขอตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายนะครับ3 ช้อนโต๊ะนะครับผมนะแล้วก็เพิ่มความหอมละมุนด้วย
หอมเริ่มมาแล้วนะครับผมนะขอชิมรสชาติน้ำต้มซีอิ๊วนิดนึงครับรสชาติเยี่ยมเลยนะครับผมนะพอดีเลยนะครับหอมเลยนะครับผมนะถ้าเขามีฟองอากาศเยอะนะครับเราก็ต้องคอยตักออกนะครับผมนะเพราะเป็นไข่ของเนื้อไก่นะครับผมนะหอมเลยนะครับผมตอนนี้รอน้ำต้มเดือดสักครู่หนึ่งนะครับผมครับกลิ่นหอมกันเลยนะครับผม
ลิ่นหอมมากเลยครับตัวนี้นะครับผมนะหอมๆเลยนะครับผมอีกสักครู่นะครับผมนะเดี๋ยวก็ได้แล้วนะครับผมนะกลิ่นหอมมากเลยครับตัวนี้นะครับผมนะหอมๆกันเลยนะครับผมนะโอ้ได้ที่เราดับไฟเนาะนะครับผมนะเดี๋ยวจะตักเสิร์ฟเลยนะครับผมหอมๆเลยนะครับผมนะมีเนื้ออกไก่นะครับผมเนื้อปั่นเนื้อสะโพกนะครับผมนะแล้วก็น่องเนาะนะครับผมขาน่องนะครับไก่ต้มซีอิ๊วนะครับผมนะไก่หอ
กันนิดนึงนะครับผมนะหอมมากเลยนะครับผมไก่นึ่งซีอิ๊วนะครับตัวที่ทับไก่ต้มซีอิ๊วนะครับผมหอมจนพูดถูกเลยนะครับผมนะเราจะโรยด้วยพริกผักชีไทยนะครับผมนะแล้วก็หยอดพริกไทยป่นเล็กน้อยนะครับผมนะมาครับทุกท่านครับผมนำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมไก่ต้มซีอิ๊วนะครับแซ่บๆเลยเนาะนะครับผมนะถ้าใดสนใจอยากลองทำเธอนะครับผมนะรอเลยนะครับผมคลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับทุกท่านครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ